ฮันเตอร์ลูกชายประธานาธิบดีโจไบเดนถูกตัดสินว่ามีความผิดในคดีครอบครองปืนขนาดติดยาเสพติดโทษสูงสุดติดคุก 25 ปี แต่ฮันเตอร์ก็มีโอกาสที่จะไม่ติดคุกขณะลูกขุนแห่งรัฐเดลาแวร์ของสหรัฐได้ตัดสินให้ฮันเตอร์ไบเดนวัย 54 ปีลูกชายของประธานาธิบดีโจไบเดนมีความผิดฐานให้ข้อความอันเป็นเท็จเกี่ยวกับการตรวจสอบประวัติของปืนและครอบครองอาวุธปืนอย่างผิดกฎหมายโดยเมื่อปี 2018 ฮันเตอร์ได้โกหกในแบบฟอร์มการซื้อปืนโดยการให้หลักฐานเท็จว่าตนไม่ใช่คนติดยาทั้งที่จริงๆแล้วฮันเตอร์กำลังเสพโคเคนอยู่ในขณะนั้นทั้งนี้คำตัดสินที่มีขึ้นทำให้ฮันเตอร์เป็นลูกชายคนแรกของประธานาธิบดีที่กำลังถูกตัดสินลงโทษโดยศาลรัฐบาลกลางซึ่งฮันเตอร์อาจจะได้รับโทษจำคุกสูงสุด 25 ปีด้านประธานาธิบดีโจไบเดนได้ออกแถลงการว่ายอมรับในผลของคดีและเคารพในกระบวนการยุติธรรมนะคะที่ลูกชายของเขากำลังพิจารณายื่นอุทธรณ์ต่อไปในระหว่างการพิจารณาคดีนาน1 สัปดาห์คณะลูกขุนได้รับทราบรายละเอียดประวัติเกี่ยวกับยาเสพติดของฮันเตอร์โดยอัยการได้แสดงข้อความรูปภาพและบันทึกทางธนาคารที่ระบุว่าฮันเตอร์ตกอยู่ในอาการติดยาอย่างหนักเมื่อเขาซื้อปืนและจงใจฝ่าฝืนกฎหมายด้วยการตอบว่าไม่ได้เป็นผู้เสพยาตามแบบฟอร์มคัดกรองของรัฐบาลตลอดจนยังคำให้การต่างๆจากอดีตคู่รักของฮันเตอร์และแล็ปท็อปของตัวฮันเตอร์เองโดยทั้งอดีตภรรยาและอดีตแฟนของฮันเตอร์ให้การเป็นพยานเกี่ยวกับการใช้โคเคนของเขานอกจากนี้พยานคนสำคัญอีกรายก็คือฮันลี่ไบเดนภรรยาม่ายของโบพี่ชายผู้ล่วงลับของฮันเตอร์ซึ่งทั้งคู่ก็ผ่านกันอยู่ในระยะสั้นๆฮันลี่เผยว่าเธอพบปืนพกลูกโม่ในรถของฮันเตอร์เมื่อเดือนตุลาคมปี 2018 และฮันเตอร์ก็พยายามที่จะซื้อยาในช่วงเวลาที่เขาซื้อปืนด้วยด้านนายเดวิดไวท์ที่ปรึกษาพิเศษของกระทรวงยุติธรรมสหรัฐได้ออกแถลงข่าวระบุว่าไม่มีใครในประเทศนี้ที่อยู่เหนือกฎหมายทุกคนต้องรับผิดชอบต่อการกระทำของตนแม้แต่จำเลยรายนี้อย่างไรก็ดีฮันเตอร์ไบเดนไม่ควรจะต้องรับผิดชอบมากไปกว่าพลเมืองคนอื่นๆที่ถูกตัดสินว่ามีพฤติกรรมแบบเดียวกันนี้การดำเนินคดีได้เกิดขึ้นและจะดำเนินการต่อไปด้วยการยึดมั่นในหลักการนี้คดีนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับการตัดสินใจที่ผิดกฎหมายที่จำเลยทำในขณะที่ติดยาเสพติดเขาเลือกที่จะโกหกเมื่อซื้อปืนและเลือกที่จะครอบครองปืนซึ่งการมีปืนและยาด้วยกันนั้นทำให้พฤติกรรมของเขาเป็นอันตรายสำหรับการตัดสินโทษของฮันเตอร์นั้นยังไม่ได้มีการกำหนดวันสำหรับการพิจารณาคดีออกมาเป็นที่แน่นอนอย่างไรก็ดีจำเลยที่ถูกตัดสินว่ามีความผิดในศาลรัฐบาลกลางเดลาแวร์ก็มักจะถูกพิพากษาภายใน120 วันซึ่งก็จะมีการกำหนดไว้ไม่เกิน1 เดือนก่อนการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐในวันที่ 5 พฤศจิกายนนี้ซึ่งฮันเตอร์จะต้องถูกสัมภาษณ์โดยเจ้าหน้าที่คุมความประพฤติซึ่งจะเตรียมรายงานที่เป็นความลับที่ระบุบทลงโทษต่างๆตามแนวทางการพิจารณาคดีของรัฐบาลกลางจากนั้นอัยการและทนายฝ่ายจำเลยจะตอบสนองต่อรายงานดังกล่าวด้วยคำแนะนำของพวกเขาและทางผู้พิพากษาที่ดูแลคดีนี้ก็จะจัดให้มีการพิจารณาคดีก่อนตัดสินต่อไปทางนี้ฮันเตอร์ที่น่าจะต้องเผชิญโทษจำคุกสูงสุด 25 ปีแต่ในทางการพิจารณาโทษสำหรับการครอบครองอาวุธปืนอย่างผิดกฎหมายซึ่งเป็นความผิดที่ร้ายแรงที่สุดของฮันเตอร์อยู่ที่ 15-21 เดือนและผู้กระทำผิดส่วนใหญ่ก็มักจะได้รับโทษน้อยกว่านั้นโดยฮันเตอร์นั้นไม่ได้ใช้อาวุธปืนในการก่ออาชญากรรมที่ร้ายแรงไม่มีประวัติและได้ปฏิบัติตามเงื่อนไขการปล่อยตัวก่อนการพิจารณาคดีรวมถึงมีการทดสอบยาทุกๆเดือนสิ่งเหล่านี้น่าจะเป็นปัจจัยที่บรรเทาโทษให้น้อยลงได้และฮันเตอร์ก็น่าจะยื่นอุทธรณ์ด้วยขณะที่ผู้เชี่ยวชาญด้านกฎหมายก็คาดการณ์ว่าฮันเตอร์มีโอกาสน้อยที่จะถึงขั้นติดคุกอย่างไรก็ดีนอกเหนือจากคำตัดสินในครั้งนี้ฮันเตอร์ยังเหลือการพิจารณาคดีกับข้อหาละเมิดกฎหมายภาษีกับการล้มเหลวในการจ่ายภาษี 1.4 ล้านดอลลาร์สหรัฐระหว่างปี 2016 ถึง 2019 แต่กลับไปใช้จ่ายหลายล้านให้กับยาเสพติดเครื่องเที่ยวรถยนต์ใหม่ๆและสิ่งของราคาแพงอื่นๆการพิจารณาคดีจะมีขึ้นในเดือนกันยายนที่จะถึงนี้ซึ่งตามข้อมูลของกระทรวงยุติธรรมได้ระบุว่าหากฮันเตอร์ถูกตัดสินว่ามีความผิดเขาอาจจะต้องเผชิญกับโทษที่หนักถึงขั้นจำคุก 17 ปี